นี่เป็นการเกี่ยวข้าวในแบบคน Gen X ส่วนผมคน Gen Y ต้องใช้เทคโนโลยี โดยทำโครงเกี่ยวข้าวติดเครื่องตัดหญ้าแบบประหยัดง่ายๆจากปี๊บขนมหลังจากลองเกี่ยวก็เจอปัญหาใบมีดบาดโครงเพราะโครงปี๊บมันอ่อนนะครับก็ใช้ลวดดึงให้แน่นมากยิ่งขึ้นตัดมุมให้เฉียงเพื่อการแบกต้นข้าวที่ดีขึ้นแล้วดัดคลิปล่างให้แนบกับใบมีดเพื่อป้องกันเศษฟางติดแต่ไปตัดจริงติดมากกว่าเดิมเลยต้องดัดคลิปล่างให้ห่างจากใบมีดสัก1 เซนนะครับเพื่อให้เศษฟางหลุดไปเลยนะครับโดยรวมแล้วก็ตัดได้ดีในที่ไม่มีหญ้าหนาและมีน้ำหนักเบากว่าโครงที่ทำจากเหล็กเส้นส่วนความคงทน 2-3 ปีหน้าก็ซื้อขนมมาชิมสักปีมสวัสดีครับ HJ สารพัดสร้างนวัตกรรมแบบบ้านๆ